วัสดีครับแม็กกันนัทนะครับผมวันนี้นะครับผมก็นอตตี้เบฟด้วยเฮียงหาวโซนของพวกเราออน EP 1แล้ววันนี้นะครับผมก็เลยจะมาอัดรีแอคชั่นกันนะครับผมมาดูว่า EP 1แล้วเราจะแบบดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นมากอยากดูแล้วครับผมขอสถาปนาวันนี้ด้วยเป็นวันดื้อแห่งโลกนะครับทุกคนต้องจดจำวันนี้ไว้นะครับ2 กันยายนครับผมเราไปดูกันครับไปครับคำเตือนมาแล้ววันนั้นเราไปดูแล้วประมาณ 52% ในโรงก็คือแบบชอบมากๆวันนี้ได้ดูดีมากๆครับวันนี้ดูเต็มในรอบหนึ่งนะครับรอแล้ว48%ฉันรอเธออยู่โอ้ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนนะครับขอบคุณดีมันขึ้นขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผมว้าวเนี่ยนะชอบตรงที่ตัวการ์ตูนนี้มีไฟเหมือนนัดเป๊ะเลยอ่ะไฟข้างซ้ายคนเดียวใช่เอาคนเดียวโอเคมาคนเดียวนี่ดีเวิร์กเก่งอ่ะว่าสวยมากครับเดินไปไหนอ่ะคนเดียวเฮ้ยเสือมาพร้อมกับชื่อพี่แม็กนะครับในก่อนครับเฮ้ยนาฏศิลป์ตอนที่ดูวันนั้นที่ดูมาแล้วสง่างามหน้าเล็งขำเป็นนักล่าผู้โดดเดี่ยวโดดเดี่ยวจนบางครั้งผมก็รู้สึกสงสารเมื่อผมจ้องเข้าไปในตาของมันจะเห็นว่าความดุดันไม่เห็นก้าวมีความเศร้าซ่อนอยู่ตาใครอะครับสวยจังเลยไม่เคยเข้าใจเลยว่าความเศร้าเกิดขึ้นได้ยังไงเป็นการเปิดตัวที่แบบดีมากนี่กำกับซีรีส์พี่ออปชั่นและกำกับซีรีส์ร่วมพี่ก้าของเรานะครับผมย้อนอดีตกันหน่อยคุณทำอะไรผมไว้บ้างอุ้ยบอกว่าเฮียต้องดูแลผมเพราะว่าผมเป็นคนสำคัญผมว่ามันเป็นบุญคุณไม่ใช่ความรักแต่ก็ช่วยไม่ได้ที่ผมจะต้องรักเฮียเป็นผู้ใหญ่ในชีวิตคนที่ผมรักที่สุดคนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันตลอดไปแต่ผมคิดเองคนเดียวสำหรับเฮียไม่ใช่ความรักไม่ใช่แม้แต่บุญคุณแต่มันเป็นหน้าที่ทำไม3 ปีที่ผ่านมาไม่เหมือนถอยไปที่เก่าพยายามมากเท่าไหร่โหเฮียหน้าใสมากแบบมันหล่อหน้าใสเลยอะครับไม่ชอบให้ชมหล่อหรอครับโอเคครับโหเนี่ยซีนเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่มากครับนักข่าวต่างอยากสัมภาษณ์เฮียอี้นะฮะแต่คนเดียวไม่จอยเลยคนเดียวไม่จอยคนเดียวจะไปแล้วคุณอ้นคุณอ้นหน้านิ่งก็ยังเท่นะหลายกล้องเลยนะครับเนี่ยอะไรครับคุณราชาไม่อยู่ห้องรับรองห้องไหนเลยครับเช็คดูว่าอยู่ที่บ้านหรือเปล่าครับเราให้คนไปเช็คครับแต่กล้องวงจรปิดที่บ้านใช้งานไม่ได้เลยครับทั้งหมดเลยหรอใช่ครับนายแล้วกลับที่บ้านล่ะวันนี้ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่หมดเลยครับคุณพยัคฆ์ขอถามครับ หน้าคุณพยัคฆ์ดูไม่อยากตอบเลยเมื่อไหร่คุณจะมีข่าวดีกำลังกังวลกระวายอยู่น้องเดียวเดินหายไปไม่กับคุณราชา
บูมธีรวิทย์ไฮโซหนุ่มรุ่นน้องมา3 ปีแล้วนี่ครับ ใช่ไหมครับ อยู่ว่าเลิกกันแล้วคะนี่ใช่เหตุผลที่คุณประชาได้ออกไปเมื่อสักครู่หรือเปล่าคะ ยังไงครับ ช่วยตอบหน่อยค่ะ หน้ากาดทุกคนดุมาก ห้ามใครว่าเฮียนะครับ ใช่ไหมคะเรื่องจริงหรือเปล่าคะช่วยตอบจำได้ จังหวะนี้ต้องมานะฮะมีมนี้หยุด ถ้าทุกคนอยากให้เรื่องไหนหยุดใช้มีมนี้ได้เลยนะครับผมหยุดแน่นอน อยากให้พูดก็จะพูด แต่คุณต้องเอาข่าวนี้ลงทุกสื่อโซเชียลมีเดีย เป็นไฮไลท์ พื้นที่ที่ใหญ่ที่สุด 3 วัน และต้องลงตามนี้เท่านั้น ผมพยัคฆ์ฉัตรเดชาเฉิดเจ้าของสนามแข่งรถเฉิดเซอร์กิต เจ้าของทีมวันพยัคฆ์ฟอร์มูล่า ประธานกรรมการบริหารยูเลอร์ตระกูลเฉิดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์ระดับซูเปอร์ลักชัวรี่ บทแม่นมาก และดีที่สุดในประเทศไทย จะแต่งงานกับเอาไว้จำบทได้ก่อนด้วย เร็วๆนี้เมื่อทราบวันที่แล้วจะจัดงานแถลงข่าวอีกครั้ง ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวมาแล้วครับ โอ้ยวิวสวยมากริมน้ นี่ไง ำอืม น่าโดน นี่ไปแล้ว เก็บให้หมดเลย น้อง น้องครับ น้องน่ารั เดี๋ ก ยวฉันอยู่นะน้องดีครับส่งกับเฮียนะ อืม ถ้าพี่ทำได้พี่จะกลับมารับน้องนะ พี่เดียวไม่ได้อยากทิ้งน้องไปไหนนะครับ ใครกดกิ่งอ่ะ แย่แล้ว น้องต่อไปต้องอยู่กับเฮียนะ ไปร่วมมือกันมาน้อง เราจะต้องทำภารกิจของเราให้ได้ แต่ตาโปเนี่ย โอ้ย ไม่น่าเลยเป็นร่วมมือกันคนเดียวได้ยังไง ก็เฮียเป็นคนให้มาเองเนี่ยครับ น้องตาโปน ผมต้องขอประทานโทษ ดีสุด ครั้งหน้าผมจะไม่ให้นักข่าวคนนี้เข้ามางานอีก เรื่องสื่อนี่ในขายคิดไม่เคยพลาดเลยนะ อืม คุณต้องปรับปรุงเรื่องนี้ อุ้ยโกรธแทนคุณอ้นเลยครับ เลย ตอนนี้ยังโชคดีที่ผมจะพอแก้สถานการณ์ไปได้แถมไม่ได้พื้นที่สื่อเพิ่มไม่ต้องเสียเลยสักบาทแล้วคนเดียวล่ะอยู่บ้านหรือเปล่า อยู่ครับ แต่ว่า let's go คนเดียวแอนมาน้องแพนิค อะไรดีวะอ๋อโอเคเอางี้ละมีอะไรเหรอ ชอบกายคนนี้มาก พี่เขาตลกมาก ก็เป็นการอยู่ที่บ้านหรือเปล่าอยู่สิครับจะให้ผมไปเที่ยว คือซีนนี้น้องหมาแบบน่ารักจัด ถึงออกมาจากงานแถลง เก่ ข่าว งมากน้อง อ๋อผมรู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับปวดท้องมากเลยครับ ใช่ไหมน้องใช่ไหมน้อง น้องกล้องวงจรปิดในบ้านไม่ทำงาน คุณประชาพอทราบสาเหตุไหมครับอ๋อน้องใช่ไหมชอบไปเล่นกับสายไฟแอบตัดสายไฟเล่นกับใช่ไหมเพราะที่เดียวไม่ค่อยพาไปสวน อืม ไปเที่ยว หนูตั้งแล้ว นี่อยากไปจุด อืมเอ้ยวิ่งเล่นด้วย ใช่ไหม อืม เก่งมากมาน้อง เฮ้ย เฮ้ย อยู่ในห้องน้ำอยู่ดีนะครับฝากพี่ไปจัดหมาน้องเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เร็วๆเฮ้ยเร็วๆเร็ว เดี๋ยวที่บอกน้องเนี่ย ๆบอกน้องครับ แล้วจับมาน้องกลับมาได้ไหม
ได้ครับ แต่ก็ใช้เวลาพอสมควรพอดีคุณหมาน้องค่อนข้างถือตัวครับ คุณหมาน้อง หวังมันหลุดไปซะดีไอ้ตาผม อุ้ย กับผมแล้วก็ถูกเนี่ยที่มันเป็นนิสัยแบบนี้เพราะเขาเดียวชอบให้ผมมันเดี๋ยวตอนการไล่จับมาคนเดียวไปไหน แกบอกว่าคุณในคลาห้องน้ำครับ ไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่า อุ๊ย วันนี้คนเดียวค่อนข้างท้องเสียนะครับผม เสียงดังนิดนึง ไม่นิดนะดังมาก สะสมมานะอืมโอ๊ย คุณประชาครับ เสียงเหมันช้างร้องเลยเมื่อกี้ ผมพาคุณหมาน้องมาส่งแล้วนะครับ คุณประชาไหวไหมครับงั้นผมไปก่อนนะครับ โอ๊ย แต่ว่าไม่ได้เจอตัวหรอกแล้วทำไมกล้องที่บ้านไม่ทำงานนะ เพราะคุณหมาน้องไปเล่นสายไฟก็เลยขาดครับ บุยยืนขึ้นเลยเหรอ ยังไงนะครับ คนที่เลี้ยงหมาเป็นเทวดาอยู่คนเดียว อยู่สักตัวยังไม่ยอมให้กันยิ่งไอ้ตาโปนหลุดไปหรือไม่ได้สายไฟเนี่ยคนเดียวไม่มีทางให้เกิดขึ้นแน่ แต่บอกว่าคุณอาชาน่าจะกำลังมองเปลี่ยนนะครับ นั่นแหละ คนเดียวเขาไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยตบชอบเสียงกลางไม่เคยตบหน้าคนอื่นเขาแคร์เรื่องนี้มาก แน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่เคยตดครับ ไม่เปิดให้บริการพ่อเลย อุ้ย ไม่ต้องตาม ว้าว ซีนนี้คือชอบมาก ชอบตรงไหนของซีนครับ โดยรวมนะ อ๋อ ชอบแบบทั้งหมดแบบเร็วเลย ชอบเสียงตอนขับรถออกไปอะแบบเสียงรถบึ้ม ไม่ถึงตอนเข้าไปตาม โอ้ยใช่ชอบเหมือนกันครับ ชอบเหมือนกันตรงนี้ปุ๊บภารกิจตามหาคนเดียวเริ่มต้นนะฮะ เก่งมากลูก นั่งเรียบร้อยมาก เรื่องอะไรแกไปไหนแต่แกอยู่ที่นี่เพื่อไปไหนไม่ได้ไกลหรือว่าเขาทิ้งแกไปแล้ว เฮียเห็นน้องแค่นี้เฮียรู้เลยเหรอครับเฮียเก่งเกินไปละเรื่องอะไรของเขาวะ ไม่อยู่ครับโอ้ย คนเดียวหายไปไปตามหามาดูนี่ ถ้าน้องคนเดียวเห็นเฮียสภาพนี้น่าจะไม่อยากไปสวิตแล้วแหละ ไ
สื้อ อ๋อนี่ขับรถน้องเหรอครับสีแดงแปรดด้วยว้าว รถคันนี้แรงจริง พุ่งแรงมาก แต่ไม่น่าทันนะครับ ถึงสนามบินแล้ว ป่านนี้เฮียจะรู้ตัวหรือยังนะว่าเดียวไม่อยู่แล้ว โอ้โห คงยังหรอกเฮียยุ่งจะตายเฮียจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามีใครอีกคนที่รออยู่ตลอด ตั้งแต่เดียวอายุ18จะว่าเร็วก็เร็ว แต่สำหรับเดียวมันนานมากเลยนะเฮีย นี่ยังไม่อยากไปสวิตช์ขอกลับก่อน ขอกลับไปก่อนอู้ กลับไปถามเฮียก็จบทุกอย่าง จบ EP 1เลย เนี่ยกลับมานอนฝันร้ายทุกคืน นี่ 6,000 กว่าคืนที่นอนฝันร้ายเรื่องเดิมซ้ำๆ3 ปีที่อยู่กับคนถามที่ไม่กล้าถามเพราะกลัวว่าความจริงจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป มีความหวังแต่ต้องผิดหวังซ้ำ ใครอะ ๆ เนี่ยถ้าถามแบบนี้ในเรื่องก็จบแล้ว และท้อ ไม่ยอมถาม อยากให้มีหลายๆต่อ ถูกต้อง ใช่ครับ ความรู้ ทำดี สึก แล้ว พวกนั้นมันก็กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วทั้งที่มันไม่มีอะไรปกติ ไม่เคยปกติ บางทีเดียวก็อยากจะมีความกล้ามากพอที่จะถามเฮียตรงๆว่ามันผิดพลาดตรงไหนหรอมันเกิดอะไรขึ้นในความรักของเรา ตอนนั้นเดียมีความสุขมาก เนี่ยครับ คาโบนาร่าจานใหม่ แต่อร่อยเหมือนเดิม เฮียต้องหน้าเดียวทำไมครับ หน้าเดียวมีอะไรติดอยู่หรือเปล่าครับมีคนแล้วหรอ คนน่ารักไง เฮียเล่นมุกอะไรเนี่ยแล้วเฮียชอบบ้านหลังนี้หรือเปล่าชอบไหมครับ แต่ว่าเฮียน่าจะมานอนที่บ้านนี้บ่อยๆอะช่วงนี้เฮียดูแปลกๆนะครับ ตั้งแต่หลังจากกลับจากงานแต่งของเพื่อนกับเฮียนเพราะว่าเราเฮียได้ชอบดอกไม้ ชอบทำมาแสดงว่าได้แต่งงานเป็นคู่ตัดไป ใช่ครับ นี่แบบแต่งคนเดียวไม่ได้หรอกนะครับ แต่ยังไม่ได้แต่งนะครับ แต่งด้วยหรือว่าเราจะมั่นก่อน นี่ไง แต่สมัยนี้บางคนมั่นเช้าแต่งเย็นก็มีนะครับเฮีย ใช่ครับเฮีย เฮียเป็นนักธุรกิจเฮียต้องมองภาพใหญ่ให้ออกก่อนเฮียถึงจะรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างสุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับเฮีย เก่งมากครับ แล้วมีลูก แน่นอนเอา อุ๊ย ล้อใหญ่ออก มีลูกแล้วครับแล้วมีลูกเหรอครับ ใช่ครับ เฮียหมายถึงว่าไปรับเด็กมาเลี้ยงเหรอครับ ถูกต้อง เดียวยังไม่เคยคิดถึงตรงนั้นเลยครับเฮียและอีกอย่างนะครับ เดียวก็มีหมาน้องแล้วด้วย ใช่ ห้อง แล้วสรุปจะไปดูที่ไหนที่ไหนก็ได้เลยครับ ที่มีเฮีย
ครับที่ไหนก็ได้นะค เรี รั ย บ นก็ที่นี่ตอนนี้เลยไหม สิสุวรรณนิมูลอยู่แล้วกัน สวิตครับเฮีย สวิต เดี๋ยวไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ครับ ทำไมต้องสวิตนั่นแหละสิ เดี๋ยวอยากไปดูวัวที่เทือกเขาแอลป์ ใช่ครับ วัวที่ไหนก็มีไม่ใช่หรอ ไม่ได้นะ ไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกันครับเฮียวัวที่เทือกเขาแอลป์ ดูโหยสวยมาก ที่อากาศบริสุทธิ์มีทุ่งหญ้าสวยงามอิสระเสรีและอีกอย่าง มีดอกไม้บนหัว นะครับ สวยมากเลยนะครับเฮีย เดียวยังเคยคิดเลยนะครับว่าถ้าเดียวเลือกเกิดในชาติหน้า เดี๋ยวอยากเป็น เกิดเป็นวัวที่เทือกเขาแอลป์ครับ ครับ มีใครจะอยากเกิดเป็นวัวบ้างครับทุกคน มีอีกคนเดียวเนี่ยครับ วัวที่ดีครับผม เดียวก็เลย ต้องเป็นวัวที่เทือกเขาแอลป์ ใช่ครับ เดียวคุยกับเพื่อน เพราะอากาศดี บริสุทธิ์ทุ่งหญ้าสวยงาม มีอิสระเสรีครับ มีเห็นอะไรทำไมเฮียไม่เห็นเคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อน โอ้ยเฮียไม่เคยรู้เรื่องอะไรหรอก ครั้งแรกนะครับพี่มีพายุที่มาครับอดส่วนครั้งที่สองนะครับเพื่อเป็นไข้ครับอดส่วนครั้งที่สามครับมาถึงข้างหน้าแล้วแต่เดียวโดนขโมยกระเป๋าเงินครับพี่เพื่อจะให้เดียวยืมเงินแต่ว่าเดียวเกรงใจครับเพื่อก็เลยไม่ไปด้วยเหมือนกัน เกลือเพื่อนรัก ก็เลยไม่ได้ไปสักทีเลยครับ เฮียไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าเดียวเคยเจอเรื่องแบบนี้ด้วย มีอีกหลายเรื่องเลยนะครับพี่ที่เดียวกับเกลือผ่านมาด้วยกัน โอเค สวิตก็สวิตเดี๋ยวเฮียพาไปเอง เย่ ได้ครับ แต่ว่าน้องเดียวอย่าบอกหนูเกลือนะเดี๋ยวสองคนนั้นมาตามไป โอเคครับพี่ก็ได้ครับ อยากไป2 คนก็บอกกับพี่ฮะ อ้าวก็ใช่สิฮันนีมูนไง อ๋อ จะชวนคนอื่นมา ไม่ได้นะครับ อุ้ย นี่ชิมซะหน่อย ทำไรอะครับ พี่อยากชิมเนื้อวัวจากเทือกเขาแอลป์อะน้องเดียวก็รู้ไม่ใช่หรอว่าเฮียชอบกินเนื้อวัว อุ้ยเฮียมั่นใจเลยครับว่าเนื้อวัว ไม่ใช่ตอนนี้ครับเฮีย ไม่ใช่ตอนนี้แล้วตอนเร็วๆดิ ชาติหน้า ครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ อดีตเคยหวาน ปัจจุบันยังขม ไม่คิดว่าตอนนี้เฮียก็ดูโรแมนติกอยู่นะครับ มากกว่าตอนปัจจุบันเยอะเลย นี่ งาม กลับมาแล้ว มาแล้ว อุ้ยอ๋อนี่ย้อนมั่น ขอถัดมาอีกปีนึง ใช่ นี่เปิดตัวนะครับ พี่แจ๊บพี่บีแม่ แม่ด้วย คุณแม่พี่จอย ว้าว คุณเชน น้องเทม น้องเทมเหมือนง่วงนอนนะครับ เซล มั่นเอาไว้ก่อนนะดูแลน้องด้วยนะอีกต่อไปนี้ถือว่าเราเป็นคนครอบครัวเดียวกัน ยินดีด้วยจริงๆทำไมท่านเจ้าสัวไม่ให้2 คนนี้แต่งที่เรื่องสิ้นราวไปเลย ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับคุณอาถือผมกับคนเดียวแค่มั่นกัน แต่ไงคนเดียวก็คือผู้ชีวิตของผม ผมยาวมากคนเดียว ผมเพียงแค่รอวันที่เราสามารถแต่งงานกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ถึงตอนนั้น เราก็จะแต่งงานกันเหมือนชายหญิงคู่อื่นครับ แต่ทำไมเพื่อนของคุณอี้กับเพื่อนคนเดียวกับที่เป็นเจ้าของเครื่องดื่มกิเลนอะไรนะทำไมเขาไม่สนใจ คนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับคุณอาถึงผมกับเขาเป็นเพื่อนกัน แต่ก็เลือกทางเดินในชีวิตต่างกันนะครับ ถึงยังไงก็ตามอย่าทิ้งให้ลูกอาหลอกเลิกกันนะครับ พ่อ ไม่ต้องกังวลมากเกินไปครับ คุณสถาผมเลี้ยงลูกมา ให้ลูกเป็นคนพูดจริงทำจริงยึดมั่นในคำสัญญา ลูกผู้ชายตระกูลฉันจะทำตามคำสัญญาอย่างจริงจัง
คุณเชื่อคุณเนี่ยทำในข้อนี้ของพวกเราได้ เทมากครับป้า โคตรเท่ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ น้องเดียวคุณอี้ ขอบคุณนะครับคุณอา ไม่ต้องเรียกคุณอาสิคะให้เรียกคุณแม่ คุณอี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเทมกับแทมไว้ด้วยนะคะ เรากำลังจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ ทีมแชมของขวัญชิ้นใหญ่มากจากป้านะครับ ของขวัญลูกชายคนใหม่ของป้า แต่น้องเดียวขับรถไม่เป็นนะครับ ลูกชายคนโปรดด้วยนะครับ มันไม่ยากหรอกเทควันโดหรอก จริงโดดปลาเหลือเกินนี่น้อยใจ ป้า นะ ลองสตาร์ทดู ขอบคุณนะครับ นี่ ดู ไปดูน้องมันหน่อยไป ป้าศรัทธา เท่มาก คิดอะไรอยู่ครับ แต่เท่มากเลยครับป้า นี่เท่มวยของชนปลาใครเนี่ยโคตรเท่ ครับป้าคุณก็ป้าผมเหมือนกันแหละครับพี่แม็กโอ้โหเห็นรอยสักของป้าไหมครับเมื่อกี้เท่โคตรมาแล้วนี่ ลูกชายคนโปรดของป้าทางขวามือนะฮะ จะแต่งเมื่อไหร่นี่กฎหมายเขาก็ผ่านแล้ว ต้องให้ป้า ที่ สัก เรียกมานี่พอจะพูดเรื่องนี้เหรอใช่สิ หรือว่าคิดว่าป้าจะสั่งเสีย เสียใจเลยนะ ป้ายังอยู่นะ ผมยังไม่ทันพูดอะไรเลยนะ ป้ารู้ว่ามึงคิดอีอี้ อืม ป้า ป้าเป็นคนมีอารมณ์ขัน ป้าไม่ต้องพยายามเอาน้องเดียวเป็นพวกเลยนะป้าไม่ได้เอาน้องเดียวเป็นพวก ป้าเป็นพวกเดียวกับน้องเดียว เย้ป้าพวกผม ไอ้อี้มันรังแกนะบอกป้าเดี๋ยวป้าจัดการเองไม่ได้ไม่ครับ แล้วว่าไง จะแต่งเมื่อไหร่ นี่เลิกมังกรที่สินแสก็ให้มามันก็เลยไปแล้ว ก็เดี๋ยวก็แต่งแล้วอีกแป๊บหนึ่งช่วงนี้ผมทำอะไรหลายอย่างก็จะตัดสินของเวลาได้ด้วย ดูพูดกับป้า นี่ต้องโดนแบบนี้เลย ต้องโดนป้าลงโท เดี๋ยว ษ ต้องเปลี่ยนใจขึ้นมามึงจะเสียใจ ไม่อยากจะสวยเหมือนคนแก่ อ๋อ แต่งครับแต่ง อืม ดูท่าแล้วไม่ใช่ ที่พูดมาไม่น่าจะใช่เรื่องจริงนะแหมโดนจับหลอกซะได้ ป้าจัดการให้แล้วอย่าเพิ่งเบื่อนะลูก ครับป้าไม่เบื่อหรอกครับ เข้าไป โดนจับล็อกนะครับต้องดมยาดมซะหน่อย นี่ เติมพลัง คุณ นะ เปปเปอ ฮะ ร์มินต์นะครับ ครับเปปเปอร์มินต์ฟิลครับผม เพิ่มความสดชื่นให้คุณได้ทุกวันนะฮะเฮเลนูเกลือ อัน อั นี้ยังไม่ได้ดูเลย โอ้ใช่ นี่มาแล้ว เนยก็ยังไม่ได้ดู ใช่ใช่ 42%กำลังมาละ 48 อุ้ย ใช่ใช่มาแล้ว มึง กินป่ะ กูมีขนมเยอะเลย 48 มีขนมให้กันตลอดขอโทษนะเกลือวันนี้เดียวไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่เลยอ่ะ ไอเดียว มึงเป็นอะไร มึงก็บอกกูดิเกื้อทำงานที่เกาหลีสนุกไหมอะก็สนุกดีนะ แ
ถ้ามึงว่างมึงก็ลองไปเที่ยวดูดิเราไม่ได้อยู่กับเฮียไม่คิดถึงหรอก็คิดถึงนะ แต่งงานกันมา2 ปีกว่าแล้วยังคิดถึงกันอยู่เลย จ้า เจอกันก็ หวานหวานจ้า หวานเจี๊ยบ ตอนคิวเยอพายังแบบดิสโคดิสโคด มีเรื่องเที่ยวอยู่นะเดียวบอกเพื่อเรื่องเนี้ยเพื่อห้ามบอกใครนะแม้แต่เฮเลนก็ห้ามบอก ไม่มีทางบอกเลย ไม่มีทางที่จะไม่บอก ใช่ คือหลังจากงานแต่งของเกื้อเดียวกับเพียก็ไม่ได้ ใช่ ความรักเราไม่ได้หวานเหมือนเธอเกื้อ ทำไมวะ ไม่ชอบ ไม่อยากทำหรือว่าทีอีเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเหรอ เปล่าไม่ใช่แบบนั้น นี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย เดียวเขินเฮียก็เลยปฏิเสธเฮียไปหลายครั้งและอีกอย่างเฮียก็ไม่ค่อยกลับมานอนที่บ้าน ใช่ครับเฮีย ซึ่งมันกันแล้ว ทำงานทุกวันเลยครับ เขาไปนอนที่ไหนวะคอนโดอ่ะ อืม แต่กูว่าทีนี้เขาคงมีเหตุผลของเขาแหละ อือฮึ แต่ก็นะ ไม่มีสักนิดเลยเหรอวะ อืม เดียวเลยอยากถามเกื้อว่าที่เฮียเขาเป็นแบบเนี้ย อืม เพราะว่าเฮียเขาไม่ได้รักเดียวแล้วหรือเปล่าอ่ะ ใช่ใช่ใช่ มึงอย่าคิดมากดิยังไงเฮียอี้เขายังรักมึงอยู่แล้ว ใช่ เขาจะไม่รักมึงได้ยังไง ถูก โอ้ เอางี้ นานๆก็ให้คอมเมนต์ที่ มึ ดี ง เห จะ มือน ย้าย กั ไป น อยู่ข้างนอกก็ได้ ไปอยู่บ้านรักมึงไง เออ อย่างเงี้ย ดีเลยเพื่อน มึงอ่ะควรจะคุยกับเฮียอี้ก่อนนะ ใช่คุย เฮียไม่ชอบเลยว่า ใช่ อย่างเงี้ย นี่เพื่อนพูดไม่ค่อยจะฟังนี่หว่าดูท่าทางแล้ว ฟังอยู่นี่ฟังอยู่ ใช่ไหม ฟังอยู่กลางฟังอยู่ แต่ เดียวไม่กล้า แต่ไม่กล้าไงครับเฮีย กลัวคำตอบอ่ะ ใช่ เดี๋ยวไม่รู้ในใจเฮียคิดอะไรอยู่อ่ะ อืม ถ้าเกิดเฮียบอกว่าไม่รักแล้ว อืม ที่อยู่ด้วยกันเพราะว่าเฮียแค่ต้องรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับป้า อืม ที่เดียวจะทำ เป็น ไง ไรครับ ต่อไปอ่ะ ไม่รู้จะทำไงต่อไปอะครับ ตลอดชีวิตเดียวไม่เคยมีแผน B เลยอะเดียวคิดแต่ว่าจะต้องแต่งงานกับเฮีย ใช่ รักเฮียมันตั้งแต่เกิดแล้วอ่ะ จริงๆหรือแต่งแล้วมันแย่ลงไปกว่านี้ อืม ก็เพราะเป็นอย่างนี้ เดียวจะทำไงอ่ะ เพราะไม่ยอมคุยกัน ทำไงอ่ะเครียดไปหมดแล้วเนี่ยเกื้อช่วยเดียวด้วย ชีวิตมึงยังไงก็เป็นของมึงเฮียอี้หรือพ่อไม่ใช่เจ้าของชีวิต ครับ มึงต้องหาทางอยู่มีความสุขด้วยตัวคนเดียวให้ได้ดิ เดี๋ยวจะพยายามนะเกื้อ อยากเกิดใหม่เป็นวัวที่สวิตเซอร์แลนด์ว่ะ จะได้ไม่ต้องคิดอะไรเลย ไม่ต้องเครียดเลยครับเป็นหัว พูดเรื่องเกิดใหม่มึงเอาชาตินี้ก่อน ถูก มึงเนี่ยเป็นคนเก่ง รสชาตินี้ก่อน มีความสามารถทั้งหลายอย่าง เรียนก็เก่ง เทควันโดมึงก็เก่ง มันต้องมีสักอย่างสิวะ ที่มึงทำแล้วมึงจะมีความสุขเดียวอยากจะหาที่ทางของตัวเองบนโลกใบนี้ให้เจอแบบเพื่อบ้างอะแต่บางทีเดียวก็น้อยใจแม่นะทำไมตั้งชื่อเดียวว่าคนเดียวแล้วแม่ก็จากไปพ่อก็แต่งงานใหม่ อืม ชื่อคนเดียวนี่มันเหมือนคำสาปเลยเนาะ เป็นคนเดียวนี่มันเศร้าเนาะ คนเดียว ต้องเหงาคนเดียว อืม โอ้ยรู้สึกดีขึ้นมาเลยเพื่อน มึงยังมีกูนะ มึงยังมีกูนะ เอ้ย ขอบคุณนะเกื้อ ยังมีผมนะ เอ้ยยังมีเฮียนะ ไม่ใช่เกลือ อ๋อถ้ามีเฮียไม่ได้ตอนนี้ทะเลาะกันอยู่ เดี๋ยวรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ ใช่ก่อจากเพื่อนอ่ะ ช่วยได้เสมอแหละ ขอบคุณนะเกื้อ เกลือนะเกลือ ผมเกื้อน่ารักที่สุดเลย อุ้ยข้ามมาอีก2 ปีเหรอครับ หรือว่าอันนี้คืออีกกี่ ปัจจุ ปี บัน ปัจจุบัน
เกื้อทำอะไรอ่ะ เอาพิมพ์อะไรมาหาเดียวอ่ะ วางแผนอะไรกันวะเนี่ย วางแผนอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้หิวน้ำมากครับ ขออนุญาตดื่ม เย็นๆจับเลี้ยงที่จะช่วยทำให้คุณสดชื่นก่อนนะครับผม เย็นๆมากครับ ใช่ขอบคุณครับที่ดับร้อนให้พวกเราเฮียอี้คนเดียวเสมอมาเลย นี่ครับโห กินน้ำไม่ลงแล้วล่ะครับอย่างเงี้ย ตัวการคนนี้นี่เอง เย็นๆอ่ะอร่อยนะ แต่บรรยากาศทำให้ไม่อร่อยครับ มันโกรธนะครับเฮีย ขอบคุณเย็นๆ แต่ขอบคุณ รั เย็นๆนะครับผม ขอบคุณเปเปอร์มินฟิลด้วยนะครับ แล้วก็มารีด้วยครับที่สำคัญสุดขอบคุณพี่ออปชั่นครับ ขอบคุณนะคะเฮียดีที่สุดเลย เธอเป็นใคร เธอมาทำอะไร ให้ไปแล้วขับดีๆนะ โอเคได้เลย เต็ม2 ลูกกระตาเลยครับ รถเร็ว ถูกต้อง ฝากด้วยนะ เฮีย คนเดียว มาได้ยังไง มาทำอะไร มาทำอะไร สวัสดี ส ค่ะ อง พี่ ด้อย เฮียทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ ทำอะไร ก็แบบนี้ใช่ไหมครับ ได้ เข้าใจละ เข้าใจแล้วคือเข้าใจจริงๆนะครับเฮีย เด็กมากครับ ฝันร้ายอีกแล้วหุยฝันร้ายครั้งนี้มันหนักมากเลยนะเฮ้ยโหอันนี้ที่ฝันร้ายติดต่อกันมา 6,000 กว่าวัน ก็คือฝันเรื่องนี้ใช่ไหม ฝันเรื่องนี้แหละครับ มันฝังใจ ตั้งแต่เด็ก ใช่ครับ ไม่เป็นไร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  กลับมาปัจจุบันละ โห ขมเลยนะ ขมมาก ไอตอนช่วงแรกยังแบบหัวเราะอยู่ ตอนนี้แบบว่าดราม่าอยู่ คือถ้าถามแต่แรกก็จบแล้วไง แต่ดีแล้วที่ไม่ถามจะได้ยาวๆถ้าถามก็จบเลย ฮัลโหลว่าไงเพื่อ เดี๋ยวจะเข้าเกตแล้วนะ จะไปแล้วนะเพื่อน ตั้งสติดีๆ ฟังดีๆก่อนนะมึง อุ้ยตัดมาเลยเหรอ เฮียอี้รถคว่ำเขากำลังรีบไปหามึงที่สนามบิน แต่รถเสียหลัก ดูนี่สิน่ารักไหม โห น่ารักที่สุดเลยเนี่ย เมื่อกี้เขามันตัดมาหวานเลย อืม อารมณ์ผมเมื่อกี้ผมไปเศร้าแล้วถือว่าเป็นความเป็นความหวานทางมัน ครับเฮียอี้ เครื่องกินติหวัง รู้ใช่ไหมน้องเดียวอยู่ไหนเอาน้องเดียวไปซ่อนไว้ที่ไหน อะไรครับเฮียเกื้อไม่รู้ เก่งมาก เฮีย เกื้อ เรื่องอะไรครับ อย่ามาโกหกน้องเดียวขนของออกจากบ้านไปหมด บ้านรับอยู่ไหนเกื้อ บ้านรับอยู่ไหนเกื้อ โอ้โหอันนี้น่ากลัวมาก เกื้ เฮี อย อยู่บ้านเฮเลียนครับ ไม่ได้อยู่บ้านรับซะหน่อย แต่เกื้อดูไม่กลัวเฮียเลย ถ้าเกื้อบอกว่าบ้านรับยังไงมันก็ไม่รับแล้วสิครับ เกื้ออย่ามากวนภาษาเฮีย เกื้อไม่รู้จริงๆครับ ไม่เชื่อก็ลองถามเฮเลียนได้เลย วันนี้เกื้ออยู่กับเฮเลียนทั้งวัน ขิงด้วยเพื่อน จะไม่รู้ ยังไงน้องเดียวก็ต้องปรึกษาเกื้อวางแผนอะไรกันอยู่ เจอแล้วครับนาย คุณชาซื้อตั๋วเครื่องบินไปสวิตเซอร์แลนด์ครับ ตอนนี้เช็คอินเข้าไปแล้วครับ สวิตเซอร์แลนด์งั้นเหรอ ได้ โห
โหสวยภาพสวยมากเฮียอี้เท่มาก โอ้ยเฮียไม่ความได้ไหมเฮียโอ้โห ทีนี้บอกเลยว่าโคตรดี ตอนถ่ายนี้เฮียอยู่ในรถเลยไหมครับ เฮ้ยครับเฮ้ย อยู่ครับ ไม่อยู่โอเคครับควันมาครับเฮีย ครับผม โอ้ยเฮียไม่อยากให้เฮียเจ็บเลย เขากำลังไปโรงพยาบาลแล้ว แต่เขายังไม่รู้สึกตัว รีบมาได้แล้วครับ ทำไมมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงเป็นเพราะเราคนเดียวเพราะเราคนเดียวเป็นเพราะเราคนเดียวเฮีย คือตอนที่ถ่ายแบบไม่รู้เรื่องโดนด่าแต่วุฒิ ตั้งสติเดี๋ยววะ คนเดียว คนเดียวมานะครับ ไม่มีสติเลย ไอเดียวมันเข้าไปไม่ได้ ไม่เหลืออะไรแล้วเฮียอี้ไม่ไหวแล้ว ใจเย็นนะมึงเฮียอี้อยู่ในมือหมอแล้ว เดี๋ยวเฮียก็ฟื้นป๋าน้องเดียวขอโทษครับ เป็นความผิดของน้องเดียวเองครับ ที่เฮียต้องมาลดความแบบนี้ ไม่ต้องขอโทษ น้องเดียวไม่ผิด แต่ถ้าน้องเดียวรู้สึกผิด ก็อยู่กับพวกเราก่อนอย่าเพิ่งไปสวิตเซอร์แลนด์รอให้อี้มันหายดีก่อน ค่อยคุยกันดีๆอย่าเพิ่งหนีไปตอนนี้ แล้วถ้าถึงตอนนั้นน้องเดียวยังอยากไป แล้วไอ้อี้มันไม่ให้ไปป้าจะจัดการเองจัดการมาประกบดูแลความปลอดภัยของทุกคน ฉันว่าคราวนี้มันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา ปลามองขาสุด แล้วอย่าให้ข่าวนี้รั่วไป ป้าเก่งมาก ครับท่าน เฮียก็เก่งเหอะเด้ออุ้ยสปอยล์เปล่าวะแต่เฮียก็เก่ง ๆครับ ครับแต่คนเดียวไม่ไหวแล้วพังไปหมดแล้วตอนนี้ครับโหพังทั้งคนเดียวทั้งรัฐแล้ว เพ ครับ ราะ ต ตั อ วน เอ นี้ งก็เลยเป็นแบบนี้เพราะตัวเอง ทำเฮียรถคว่ำไม่ ไม่เกี่ยวทั้งนั้น เป็นเพอเดียวเองเนี่ย ป้าครับ อีมันเพิ่งให้ยาไปตอนนี้นอนพักอยู่ ดีนะ รถมันมีระบบเซฟตี้ดี ไอ้อี้มันเลยไม่เป็นอะไรมาก ถ้างั้นเดียวขอเข้าไปหาเฮียหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวกลัวเฮียตื่นมาแล้วไม่เจอใคร ดีเลย ถ้าอี้มันตื่นขึ้นมาเจอน้องเดียวยังไม่ไปสวิตเนี่ย มันน่าจะดีใจ อืม มากมากเลย พ่อลูกรู้จักกันดี จริง มาหาเฮียแล้วนะครับ เป้าไว้ ถ้าไอ้อี้มันฟื้นขึ้นมา อย่าให้มันไปไหน อุ้ย อ๋อเฮียอี้อันตรายห้ามไปไหนเด็ดขาด ไม่ใช่ อ๋อเดี๋ยวมีคนมาทำ เช็คความปลอดภัยไง อ๋อเดี๋ยวมีใครมาทำอันตรายเฮีย เพราะว่ายังเพิ่งเกิดอุบัติเหตุไม่ไปไหนได้ ครับโอเค
เฟือกโอ้ยโอ้ยแก้มก็ช้ำจำได้เลยซีนนี้เกือบหลับจริง เหมือนคิวมันจะมีคิวหนึ่งที่แบบพี่แม็กแทบจะต้องนอนเตียงทั้งวันอะคิวนี้แหละปะ ไม่ใช่อันนั้นที่บ้าน อันนี้โอเค ถ้าตื่นขึ้นมาเห็นภาพนี้บอกเลยว่าหายโกรธแน่นอนครับแต่เขาไม่ได้โกรธอยู่แล้วว่าดีใจแน่นอน เดี๋ยวก็ดูแลเฮียแม้กระทั่งตอนที่เฮียไม่รู้ตัวนี่แหละครับเฮียหลับเดี๋ยวก็จัดผ้าห่มให้จัดเตียงให้หมดอะเป็นห่วงไง โอเค โอ้ยถอดใส่น้ำเกลือแล้วแปลว่าโอเคแล้ว เพิ่งให้ยา ไงยาตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้ว เฮียตื่นแล้วเฮ้ยเฮียไม่เรียกเดี๋ยวดีๆอ่ะเฮียไม่เรียกเดี๋ยวดีๆอ่ะครับเฮีย ไม่งั้นใครเอามันอยู่ที่ขา อ๋อเนี่ยเดี๋ยวดีใจนะเนี่ยเฮีย ตื่นแล้วเหรอครับ ใคร เฮีย เฮีย โทษนะครับ เป็นคนเดียวเอง มึงเป็นใคร ผมคนเดียวไงครับเฮีย ในนี้ก็มีมึงอยู่คนเดียวไงมีมึงอยู่ที่ไหนอ่ะ ทัชชาวงศ์ธีรวิทย์เนี่ย ผมก็ชาวธีรวิทย์ไงครับ ช้า ทัชชา ช้าเป็นแค่เด็ก7 ขวบ ฮะ เฮียอย่าแกล้งเดียวสิครับเดียวไม่ล้อเล่นนะครับเฮีย เดี๋ยวไม่ตลกนะเฮียมัน7 ขวบอ่ะ เฮียเจ็บหรือเปล่าครับ โอ้โหแรงมากเฮียทุบหลังด่วน ไปตามฟ้าคนอื่นเข้ามาส่วนมึงออกไม่ได้นะ เฮ้ยเฮีย เฮียจำเดียวไม่ได้ หรือว่า เฮียจะความจำเสื่อมเหรอครับ เฮียจำเดี๋ยวไม่ได้เหรออะไรเนี่ย ออกไว้ เดี๋ยวไปก็ได้ครับ อ้าว เดี๋ยวไปก็ได้ครับเฮีย ไปไหนเฮ้ยมานี่ก่อน เอา โอ้จะไปไหนครับ เดี๋ยวไม่ ไม่แบบ แล้ว จำไม่ได้เพราะมันความจำเสื่อมไง โอ้จบแล้วครับ EP แรก โอ้จบแล้ววิโหภาพตอนสุดท้ายก็สว เฮ้ ย ย มาก ก่อนไปกันแล้ว พูดกับเพื่อนสุภาพเลยนะสนิทกันหรอ แม้แต่กูมึงก็จำไม่ได้หรอก นึกอะไรไม่ออกหงุดหงิดเว้ย เฮ้ย มาล้อเล่น ทำเฮียเหรียญแบบนั้นทำไมอ่ะ ทำไมจะไม่ได้ พี่เดียวสงสารเฮียทำไงอะน้องเฮียจำพี่เดียวไม่ได้ด้วยซ้ำไม่รู้ว่าจะมีวันที่เฮียกลับมาจำได้หรือเปล่า โดนคนเดียวหายไป คุณอาชาซื้อตั๋วเครื่องบินไปสวิตเซอร์แลนด์ครับ คนเดียว โอ้ครับผม แล้วก็เพลงดื้อกับเธอได้ไหมขอสักสันนะ baby I'm naughty boy you know me ครับผมก็ขอฝากเพลงดื้ออีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ MV ปล่อยไปแล้วนะ naughty boy ใครที่อยากเต้นกับน้องนัทก็สามารถเต้นเพลงดื้อได้นะครับผมมีท่าแล้วนะ เดี๋ยวน้องนัทก็จะไปเต้นกับทุกคนด้วย ครับผมเย้เป็นไง EP 1จบแล้วนะครับผม ว้าว รู้สึกว่า โอ้ มีครบรสจริงๆนะ ตั้งแต่แบบ เปิดมา ก็รู้สึกว่ามีความแบบ แฟนตาซี แฟลชแบ็กนะแบบให้ดูว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ตัวละครของเฮียอี้กับคนเดียวเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็
มีทั้งแบบคอมเมดี้นะช่วงที่แบบ ช่วงที่แบบว่า คนเดียวไม่เคยตด เข้าแผนคนเดียวไม่เคยตดแล้วก็แผนคนเดียวหลอกการเฮียอี้ ใช่ครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นนะโห โห แบบ ดราม่า ดราม่า รุนแบบเยอะมาก โดยรวมอะชอบหมดเลยชอบแบบดีใจแฮปปี้มากๆโอ้ ทุกคนจะได้เห็นเฮียอี้เวอร์ชันความจำเสื่อมนะครับว่า ครับ เป็นยังไง แล้วก็เขาจะทำร้ายหัวใจน้องคนเดียวอีกแค่ไหนครับก็มาดูกัน หรือว่าฮีอีจะทำยังไงที่จะยืมไม่ให้น้องเดียวหนีไปสวิตเซอร์แลนด์ก็ต้องรอติดตามดูนะครับแต่สมมติถ้าให้พูดถึง EP 1เนี่ยวันเนี้ยที่ดูเมื่อกี้ ครับ ชอบที่ไหนที่สุดสมมติพี่ก่อนก็ได้ โอเค พี่ชอบตอนที่เกื้อโทรไปบอกคนเดียวว่าฮีอีเกิดอุบัติเหตุแบบคนเดียวรู้สึกแบบพอได้ยินแล้วเศร้าอ่ะได้ยินแล้วแบบอยากแค่แบบคิดมากว่าฮีอีมีคนอื่นอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นแบบอีกมูดหนึ่งที่เป็นเศร้าเหมือนกัน ใช่มัน อีกมูดหนึ่งแบบตกใจกลัว ใช่ มันกลัวไปหมดครับ คือเหมือน เป็นห่วง พอได้ยิน พอเรารู้เฮียอี้ลดความทุกคน คือเราไม่รู้ว่าแบบคนลดความทุกคน มันจะแค่แบบแค่ฟกช้ำเงี้ยมันก็ไม่ใช่อ่ะ มันแบบเป็นขั้นแบบแขนหักขาหักหรือแบบมันไปถึงชีวิตได้เลยครับ ซึ่งณตอนนั้นคือคนเดียวก็คิดแบบ worst case ไปแล้วว่าเฮียอี้ต้องอาจจะไม่ได้เจอเฮียอี้แล้วอะไรเงี้ย แล้วแบบความรู้สึกทุกอย่างมันมาหมดเลยอะแบบเรากลัวการไม่มีเขามากๆอะมันสาเหตุมาจากที่เราตัดสินใจไปเงี้ยแล้วทำให้เขาต้องมาตามหาเราเรื่อลดความอ่ะคือทุกอย่างมันเป็นเพราะเราอะไปหมดเลยอ่ะมันพังมากๆจริงๆมันรู้สึกเกลียดตัวเองมากๆเลยครับตอนนั้นอ่ะ แล้วน้องนัทอ่ะชอบสิ่งไหนที่สุดครับ ถ้าซีนที่น้องนัทชอบน่าจะเป็นเฮียอี้เข้ามาในบ้าน ก็คือเป็นซีนที่พี่แบ็กชอบอันนั้นด้วยอะที่แบบว่าเข้ามาหาพยายามหาคนเดียวแต่ไม่เจอใครอะไรเงี้ยแล้วก็อีกซีนหนึ่งที่ชอบก็คือซีนแบบหยุด คือเปิดตัว นะ อันนั้นด้วยอุ้ยขออีกซีนหนึ่งซีนหยุดอันนั้นด้วยแล้วก็โต๊ดโอเค ถ้าทุกคนดูแล้วชอบซีนไหนมากที่สุดแล้วก็เพราะอะไรนะครับผมคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะเราจะเข้าไปอ่านนะครับผม ใช่ ว่ามีใครความคิดเห็นของทุกคนเป็นยังไง ใช่เพราะพวก บ้าง เราอะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนมากว่าแบบทุกคนดูแล้วเป็นยังไงแบบ ใช่ อยากรู้ว่าทุกคนอะอินกับซีนไหนที่พวกเราเล่นเนี่ยครับแน่นอนแบบอยากอ่านมากๆด้วยครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งในรีแอคของ EP หน้านะครับผม ครับ วันนี้เราขอตัวไปดูแฮชแท็กพวกเราก่อน อุ๊ย มี ใช่ครับ แฮชแท็กให้เล่นนะครับผมเราดูซีรีส์ไปด้วยนะครับผมแล้วก็เล่นแฮชแท็ก ใช่ครับตอนนี้เราก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอบคุณ ผม มากครับ ที่วันนี้เข้ามาช่วยเล่นแท็กกันนะครับผมแล้วก็ช่วยเล่นไปจนถึงอันดับ1เลยด้วย อันนี้มันออนที่หลังแหละแต่หมายถึงว่าขอบคุณ ขอบคุณ ทุก ย้อนหลัง ถ้าได้ดูแล้ววิกต่อๆไปนะครับผมก็ ครับ ฝากเล่นแฮชแท็กกันด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับดื้อเฮียนะครับทุกวันเสาร์ตอนช่องวัน4 ทุ่มครึ่งนะครับไอฉี่นะครับ ครับผม ทุกวันเสาร์นะครับผม5 ทุ่มครึ่งนะครับแบบเวอร์ชันอันคัทนะครับผมแล้วก็ทาง YouTube มันดีชาแนลนะครับก็ฝากด้วยนะครับดื้อเฮียพวกเรา ดูสดช่องวัน4 ทุ่มครึ่งนะครับ ครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ถ้าฉันจำเป็นต้องดีกับใคร